ในฐานะที่เราเป็นคนไทยครับคุณผู้ชมครับและเมื่อประเทศไทยนั้นไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โลกที่น่าสนใจสื่อต่างประเทศนั้นนำเสนอนะครับกรณีที่ไทยนั้นจะสมัครเข้าสมาชิกกลุ่มบริกสื่อของรัสเซียเองสื่อของจีนเองสื่อหลายประเทศนั้นนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเราจะพาให้คนไทยเนี่ยไปรู้จักนะครับว่าบริกนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรและไทยจะได้ประโยชน์อย่างไรสำหรับเรื่องของบริกครับคุณผู้ชมครับก่อตั้งกันเมื่อปี 2006 นะครับสมาชิกเริ่มก่อตั้งนั้นมีทั้งหมด 4 ประเทศนะครับตามตัวอักษรเลยครับบริกเดิมนั้นเนี่ยมี 4 ประเทศ B คือบราซิลนะครับแล้วก็ R ก็คือรัสเซีย I ก็คืออินเดียและ C ก็คือไชน่านั่นก็คือจีนนี่เป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับบริกนั้นเนี่ยนะครับก็ไปเชิญทางด้านแอฟริกาใต้เข้ามาเป็นสมาชิกเป็นประเทศที่5นะครับดังนั้นในปี 2010 บริกก็เลยมี 5 ประเทศด้วยกัน 5 ประเทศก็ยังคงเป็นตัวอักษรนะครับเดิมนั้นจะเป็น BRIC เติมแอฟริกาใต้เข้ามาภาษาอังกฤษนั้นก็คือ South Africa ครับก็เติมตัว S เข้ามาบริกจึงมี S เติมเข้ามาอย่างที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับดังนั้นบริกเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มีทั้งหมด 5 ประเทศเราถือว่า 5 ประเทศนี้เป็นประเทศผู้ก่อตั้งครับคุณผู้ชมครับสำหรับในปี 2024 นะครับหรือว่าวันที่ 1 มกราคม 2567 นั้นเนี่ยกลุ่มบริกก็ได้มีการเพิ่มสมาชิกอีก 5 ประเทศนะครับประกอบไปด้วยอียิปต์นะครับประกอบไปด้วยเอธิโอเปียซาอุดีอาระเบียอิหร่านและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็เลยทำให้บริกนั้นเนี่ยครับมีสมาชิกรวมกันเป็น10 ประเทศด้วยกันนะครับทีนี้เรามาดูครับคุณผู้ชมครับเรื่องของความร่วมมือในกลุ่มบริกนั้นเนี่ยครับว่าวัตถุประสงค์ในการทำงานของกลุ่มบริกนั้นเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์หลักอะไรกันบ้างเขาแบ่งเรื่องราวของการทำงานร่วมกันนั้นเนี่ยไว้เป็นทั้งหมดเนี่ย3 เสาด้วยกันนะครับเสาด้านแรกนั้นก็คือด้านการเมืองและความมั่นคงแน่นอนครับเสาด้านนี้เนี่ยนะหลายฝ่ายนั้นมักจะเอาไปเปรียบเทียบว่ากลุ่มบริกนั้นเนี่ยก็คือเปรียบเทียบกับกลุ่มของนาโต้ที่จะมีความร่วมมือด้านการทหารและด้านความมั่นคงนะครับถัดมานั้นเนี่ยครับเรื่องของด้านเศรษฐกิจและการเงินด้านนี้เนี่ยครับมักจะถูกเปรียบเทียบกับกลุ่ม G7 หรือว่า G7 ที่เรารู้จักกันนะครับและเสาหลักด้านสุดท้ายนั้นก็คือเสาหลักด้านมนุษยธรรมและวัฒนธรรมเสาด้านนี้เนี่ยมักจะเอาไปเปรียบเทียบกันเนี่ยครับกับสหประชาชาติหรือว่า UN นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้จักกลุ่มบริกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเราจะรู้จักในเสาที่2เรื่องด้านเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับและทีนี้กลุ่มบริกนั้นเนี่ยครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มที่เป็นตลาดเกิดใหม่ขนาดใหญ่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงอย่างที่บอกครับเล่ากันย้ำอีกครั้งว่าบริกนั้นก่อตั้ง4 ประเทศรวมมาเป็น5และปัจจุบันนั้นมีทั้งหมด10 ประเทศด้วยกันซึ่งตอนนี้ยังมีกลุ่มประเทศที่ยังมีความสนใจและต้องการยื่นใบสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกอีกจำนวนหนึ่งทีนี้เรื่องของที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าจำนวนประชากรและเรื่องของ GDP ของกลุ่มบริกครับน่าสนใจมากคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกครับว่านี่เป็นตลาดเกิดใหม่สิ่งที่หลายฝ่ายนั้นสนใจก็คือว่ากลุ่มบริกรวมกันปัจจุบัน10 ประเทศนั้นเนี่ยครับมีประชากรรวมกันคิดเป็นประมาณ 45% ของประชากรโลกนั่นคือหมายความว่า1 ใน 3เนี่ยนะครับของประชากรโลกเป็นสมาชิกของกลุ่มบริกประชากรนั้นเกี่ยวอะไรครับคุณผู้ชมประชากรนั้นเกี่ยวกับเรื่องของกำลังซื้อครับประชากรเยอะนั่นหมายความว่ากำลังซื้อในแต่ละประเทศนั้นก็จะเยอะตามไปด้วยถ้ามาดูเรื่องของตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยนะครับของประชาชาติรวมกันนะครับในกลุ่มบริก10 ประเทศตอนนี้ 28.4% ของโลกอันนี้ก็คือมากกว่า1 ใน 4อยู่ที่นี่นะครับหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับความน่าสนใจของกลุ่มบริกก็คือว่ามีสมาชิกที่เป็นชาติมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียรวมทั้งอีกหลายประเทศที่ทรงอิทธิพลในแต่ละทวีปอย่างแอฟริกาใต้ก็เป็นประเทศใหญ่และมีอิทธิพลในทวีปแอฟริกาใต้บราซิลครับเป็นประเทศใหญ่และมีอิทธิพลในอเมริกาใต้นะครับจากปัจจัยข้างต้นนั้นกลุ่มบริกจึงเรียกร้องการเป็นตัวแทนและเสียงที่ยิ่งใหญ่จากกลุ่มเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตนะครับขณะเดียวกันนั้นเนี่ยความร่วมมือทางเศรษฐกิจแห่งนี้มีจำนวนสมาชิกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าครอบคลุมประชากรประมาณ 45% ของโลกนั่นก็คือ 3,500 ล้านคนนะครับแล้วถ้า 3,500 ล้านคนนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับถ้าคิดณปัจจุบันนั้นเนี่ยมันมากกว่า 45% อยู่แล้วมูลค่า GDP นั้นก็สูงตามไปด้วยนะครับนอกจากนั้นกลุ่มบริกยังเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบป้อนตลาดโลกราว 44% ของโลกนั่นก็คือกลุ่ม OPEC และ OPEC+ ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในสมาชิกของกลุ่มบริกนั่นเองนะครับกลุ่มบริกนั้นจะมีความสำคัญกับ GDP ของโลกนะครับ
ในปี 2014 ชาติสมาชิกกลุ่มบริกได้ก่อตั้งธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ที่ชื่อว่า New Development Bank หรือว่าธนาคาร NDB นะครับธนาคารนี้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เงินกู้แก่ประเทศนะครับที่ต้องการนำไปพัฒนานะครับซึ่งมีการปล่อยกู้เพื่อไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าถนนหนทางไฟฟ้าสะพานนะครับเรื่องของทางรถไฟต่างๆเพื่อที่จะทำให้โครงสร้างพื้นฐานในแต่ละประเทศนั้นเนี่ยครับได้รับการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นไม่ได้ปล่อยเฉพาะในส่วนของสมาชิกกลุ่มบริกนะครับชาติอื่นๆนั้นก็สามารถที่จะมากู้ NDB ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจีนเป็นผู้ริเริ่มในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับแล้วก็ให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนประเทศที่เป็นพันธมิตรกับทางด้านอินเดียอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกู้ได้นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ปล่อยกู้กันไปแล้วเนี่ยกว่า 3.2 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนอกจากนั้นครับสิ่งที่น่าสนใจครับว่าแล้วเมื่อแสดงเจตจำนงว่าเราจะเป็นสมาชิกของกลุ่มบริกแต่คำถามที่มันเกิดขึ้นเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมกลุ่มบริกเอาละผมจะให้ดูตัวเลขแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบริกนั้นเนี่ยเป็นตลาดใหม่นะครับการเข้าร่วมกลุ่มบริกก็จะช่วยให้ไทยนั้นเข้าถึงตลาดของกลุ่มประเทศสมาชิกที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกทั้งในเชิงเศรษฐกิจและจำนวนประชากรโดยในปี 2565 ขนาดเศรษฐกิจของกลุ่มบริกนั้นคิดเป็นสัดส่วนกว่า1 ใน 4ของขนาดเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับก็มีการเติบโตเนี่ยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการเติบโตอย่างที่บอกครับ 5.6% มากกว่าอัตราการขยายตัวของโลกเนี่ยที่ขยายตัวอยู่ประมาณ 3.1%ก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและก็ความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกในกลุ่มบริกนะครับนอกจากนั้นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของประชากรมีมากรวมกว่าเนี่ย 3,600 ล้านคนนะครับหรือว่า 3,500 ล้านคนขึ้นไปประชากรโลกเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆตรงนี้เองเนี่ยก็เลยจะทำถึงตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่มีความต้องการสินค้ามากทำให้ผู้ส่งออกนั้นมีโอกาสสูงในการขยายตลาดและส่งออกสินค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการใหม่ๆนะครับและก็ความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของประชากรในแต่ละประเทศครับการส่งออกนั้นก็เป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการนั้นขยายการส่งออกนะครับอย่างเช่นสินค้าสำคัญของประเทศไทยสินค้าการเกษตรอาหารแปรรูปรถยนต์เครื่องจักรและก็สินค้าอุตสาหกรรมต่างๆก็จะสามารถที่จะหาตลาดใหม่ได้ซึ่งถ้าไปดูข้อมูลนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับในปี 2566 ไทยส่งออกสินค้าไปยังกลุ่มบริกเนี่ยมูลค่ากว่า 57,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นสัดส่วนเนี่ย 20.1% ของการส่งออกทั้งหมดขยายตัวในกลุ่มนี้นะครับ 0.4% สวนทางกับการส่งออกในภาพรวมที่ชะลอตัวลงที่ 1.0% นั่นก็คือหมายความว่าไทยเราเองจริงๆเนี่ยก็มีการค้าขายกับกลุ่มบริกอยู่แล้วนะครับและมูลค่าการค้านั้นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเข้าไปเป็นสมาชิกนั้นโอกาสในการขยายตลาดการค้าเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนอกจากนั้นครับตลาดที่สำคัญปัจจุบันนั้นที่ไทยนั้นเนี่ยมีการส่งออกไปคุณผู้ชมครับเราส่งออกไปจีนสัดส่วน 12% ส่งออกไปอินเดียเนี่ย 3.6% แอฟริกาใต้ 1.2% สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1.1% และซาอุดีอาระเบีย 0.9%ก็จะเห็นได้ว่านี่คือสมาชิกแค่บางส่วนเท่านั้นบางส่วนนั้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะขยายตลาดและก็ส่งออกเพิ่มได้มากขึ้น4 เดือนแรกของปี 2567 นั้นไทยส่งออกสินค้าไปยังกลุ่มบริกมูลค่า 18,510 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยครับ 19.6% ของการส่งออกทั้งหมดซึ่งมันหดตัวลง 3.0% จากการส่งออกไปตลาดสำคัญอย่างจีนและแอฟริกาใต้ที่ชะลอลงจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจภายในของทั้งสองประเทศซึ่งหากสถานการณ์กลับมาเป็นปกติคาดว่าก็จะช่วยให้การส่งออกของไทยไปยังกลุ่มบริกนั้นเนี่ยกลับมาขยายตัวแล้วก็ส่งเสริมการส่งออกของไทยในภาพรวมต่อไปนะครับนั่นคือผลที่เราได้รับแน่นอนนอกจากเรื่องของการส่งออกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันยังมีโอกาสนะครับโอกาสที่ว่านั้นก็คือการสร้างโอกาสทางการลงทุนครับนักลงทุนจากประเทศบริกนั้นอาจจะเห็นโอกาสการลงทุนในประเทศไทยทั้งด้านการเรื่องของการบริการและการพัฒนาโครงการต่างๆซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยแล้วก็สร้างงานให้กับแรงงานในประเทศโดยจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปี 2566 จีนเป็นประเทศที่มีการยื่นขอรับการส่งเสริมจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI เนี่ยสูงที่สุดด้วยมูลค่า 159,387 ล้านบาทด้วยกันนอกจากนี้จีนยังติดอันดับ1 ใน 5ของชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทย
ซึ่งตามข้อมูลชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยของกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยธุรกิจก่อสร้างนะครับเรื่องของหลุมขุดเจาะปิโตรเลียมบนชายฝั่งการรับจ้างผลิตสินค้าและการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าเรื่องของอีคอมเมิร์ซผู้ประกอบการจีนนั้นก็เข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่ากลุ่มบริกนั้นมี NDB มีธนาคารเนี่ยครับเพื่อดำเนินการในการพัฒนาการร่วมมือกับประเทศบริกนั้นอาจเปิดโอกาสให้ไทยได้รับการสนับสนุนการเงินและก็เทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นเครือข่ายคมนาคมซึ่งปัจจุบันนั้นเราก็ร่วมมือกับจีนอยู่แล้วนะครับการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเป็นต้นนะครับธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่หรือว่า New Development Bank หรือว่า NDB เนี่ยที่จัดตั้งด้วยกลุ่มบริกกลุ่มนี้แหละครับธนาคารแห่งนี้แหละจะเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญในการที่จะทำให้เราสามารถเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยครับให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นครับอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการท่องเที่ยวเราต้องยอมรับนะครับคุณผู้ชมครับว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวมีความสำคัญกับประเทศไทยอย่างยิ่งโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนที่หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนอกจากประเทศจีนแล้วนักท่องเที่ยวอีกชาติหนึ่งที่มาเที่ยวในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือนักท่องเที่ยวจากรัสเซียนะครับคุณผู้ชมรวมถึงในตะวันออกกลางช่วงหลังมานั้นเม็ดเงินจากตะวันออกกลางนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะจากซาอุดีอาระเบียแล้วก็จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับการเป็นสมาชิกกลุ่มบริกอาจนำไปสู่การลดข้อจำกัดด้านวีซ่าหรือการทำข้อตกลงให้ประชาชนของประเทศสมาชิกเดินทางระหว่างกันได้ง่ายมากขึ้นโดยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนั้นมีศักยภาพสูงนะครับในการพัฒนาเป็นนักท่องเที่ยวหลักของประเทศนะปัจจุบันเรามีนักท่องเที่ยวจีนอย่างที่บอกว่าตอนหลังมาช่วงหลังมานั้นเรามีนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นวันนี้เนี่ยครับถ้าเทียบเท่านักท่องเที่ยวชาวจีนในปี 2566 นั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางมาประเทศไทยมากกว่า 1,610,000 คนนะครับมากเป็นอันดับ 5 ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยและขยายตัวจากปีก่อนถึง 245% คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่านักท่องเที่ยวจากรัสเซียนั้นมีไทยเป็นจุดมุ่งหมายในการท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญโดยเฉพาะเนี่ยครับแหล่งท่องเที่ยวที่ติดทะเลไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุยหรือว่าพัทยาได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวรัสเซียมากขึ้นนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับว่าการที่ไทยเราเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกนั้นเราล้วนแล้วแต่เห็นโอกาสในการที่จะพัฒนานอกจากนั้นครับที่สำคัญก็คือว่ากลุ่มบริกนั้นมีเป้าหมายในการจัดระเบียบโลกใหม่สร้างระเบียบโลกใหม่การสร้างระเบียบโลกใหม่นั้นก็คือการสร้างระเบียบโลกที่เป็นธรรมทุกชาตินั้นเนี่ยครับมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนั้นเนี่ยครับมีสิทธิ์มีเสียงเป็นพิเศษจะไปชี้นิ้วบงการสั่งใครให้ซ้ายหันขวาหันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองนั้นบอกว่าต้องการสร้างให้กลุ่มบริกนั้นเนี่ยครับมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงและมีความทัดเทียมกันไม่ว่าชาติเล็กหรือชาติใหญ่ก็ตามและสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองการประชุมของรัสเซียนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนตุลาคมนั่นก็คือว่ารัสเซียจะใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยทางด้านเศรษฐกิจอย่างไรรวมถึงด้านความมั่นคงและที่สำคัญถูกจับตามองเรื่องของสกุลเงินที่จะใช้กับบริกว่าบริกนั้นจะสร้างสกุลเงินใหม่ขึ้นมาหรือไม่เพื่อลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐตรงนี้ก็คงจะต้องจับตามองการประชุมที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมและรอว่าในวันนั้นเนี่ยครับจะมีการประกาศให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ของกลุ่มบริกหรือไม่ถ้ามีการประกาศมีการรับรองเท่ากับว่าไทยนั้นจะเป็นสมาชิกของกลุ่มบริกในวันที่ 1 มกราคมปี 2568 ก็ติดตามดูกันแล้วกันนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันให้รับทราบว่าเรื่องของไทยเข้าบริกนั้นกำลังเป็นที่สนใจในเวทีโลกนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากกันในรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์นี้ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ